สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่แพมจะขออนุญาตจัดเต็มนิดนึงค่ะเพราะว่าเมื่อวานคิดว่าเต็มแล้วแต่ว่าก็ไม่ถึงใจค่ะเพราะว่าแดดร้อนเปรี้ยงมากมายเดินไปเดินมานึกว่า37องศาแต่ว่ากลับกลายเป็น40กว่าองศาเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แพมก็ค่อนข้างกลัวค่ะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงไปอายชาวบ้านเขาก็วันนี้จะขออนุญาตแต่งตัวโปร่งๆนะคะนี่ดูสิคะพี่แพมจะไม่ขอใส่กางเกงแล้วเพราะว่าค่อนข้างอบอ้าวพอสมควรค่ะในวันนี้พี่แพมมีโปรแกรมที่จะไปเมืองข้างเคียงเท่านั้นค่ะกรุณาตามมาดูนะคะว่าเมืองมอนเทลชิโนจะมีอะไรให้พี่แพมได้ไปเยี่ยมชมบ้างตามมาค่ะทุกคนคะพี่แพมมาถึงที่เมืองเล็กๆชื่อมอนเทลชิโนแล้วนะคะซึ่งอยู่ในแคว้นทัสคานีอยู่เลยตอนนี้กำลังจอดรถค่ะแล้วก็กำลังจ่ายเงินค่าจอดรถนะคะคงอยู่ที่นี่สักประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงพี่แพมต้องขออภัยนะคะที่วันนี้ค่อนข้างเต็มยศนิดนึงเพราะว่ากลัวแดดมากค่ะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลากลางวันซะด้วยสิถ้าแดดเผาพี่แพมคงตายไปเลยค่ะเพราะว่าดูสิตอนนี้พี่แพมก็พาทุกคนเข้ามาณที่แห่งนี้เป็นอะไรทราบไหมคะอันนี้เป็น Fortress ค่ะซึ่งเป็นเหมือนกับป้อมปราการของเมืองมอนเทลชิโนนะคะแล้วก็ด้านในนี้เขาก็จะดัดแปลงบางมุมให้เป็นไวน์บาร์แล้วก็ปลูกพวกองุ่นต่างๆนะคะต้นองุ่นพี่แพมเชื่อว่าตอนกลางคืนบรรยากาศน่าจะดีสุดๆเพราะว่าเขาจะมีการจัดแสงได้อย่างยอดค่ะและในวันนี้พี่แพมก็พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศเมืองเล็กๆน่ารักที่ชื่อว่ามอนเทลชิโนที่บางคนก็อาจจะยังไม่เคยมาพี่แพมเดินได้ไม่นานค่ะเพราะร้อนสุดชีวิตน่าเสียดายมากค่ะทุกคนในวันนี้เนี่ยพี่แพมไม่สามารถขึ้นไปบนป้อมปราการได้นะคะเพราะว่าเขามีการแข่งยิงธนูกันค่ะแจ็คพอตพอดีเลยวันนี้เท่าที่ทุกคนเห็นจะเห็นพวกธ
งต่างๆนะคะที่เขาติดไว้เขาก็จะเป็นเทศกาลของเขาละค่ะที่มีการแข่งขันยิงธนูกันในวันนี้บ่ายวันนี้พี่แพมก็ยังมีอีก2ที่ค่ะที่แรกก็จะต้องไปดูโบสถ์โบราณพันกว่าปีอีกแห่งหนึ่งทุกคนอย่าลืมติดตามชม EP หน้านะคะและในวันนี้พี่แพมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ติดตามชมมาโดยตลอดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะบ๊ายบายค่ะ